ออกแบบงานกราฟิกอย่างไรให้ดูดี โดยไม่จำเป็นต้องลงโปรแกรมในเครื่อง แถมฟรี คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรามาอยู่ใน Channel Arcade Cantus นะคะ ในวันนี้เราจะมารู้จักกับเว็บไซต์หนึ่งที่ชื่อว่า Canva ค่ะ Canva ก็คือเว็บไซต์ที่สามารถออกแบบงานกราฟิกได้ เช่น Presentation Poster Card Resume Certificate Infographic เป็นต้นค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับเว็บไซต์นี้ค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะแล้วก็เข้าไปในเว็บไซต์ google.com ค่ะ แล้วก็พิมพ์หาคำว่า Canva นะคะ C-A-N-V-A ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็เลือกลิงก์แรกเลยค่ะ เมื่อเราเข้ามาผ่านในเว็บไซต์นะคะ การใช้งานผ่านเว็บไซต์การสมัครเข้าใช้งาน ผู้ใช้สามารถสมัครใช้งานด้วยบัญชีผู้ใช้ Facebook Google Gmail หรือสมัครด้วยอีเมลอื่นๆค่ะ หลังจากนั้นนะคะเมื่อเราทำการสมัครเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาเข้าสู่หน้าแรกค่ะหน้าแรกของเราเนี่ยก็จะมีอยู่ในส่วนที่1นะคะคือเป็นส่วนการจัดการดีไซน์ของเราคือจัดกลุ่มหรือสื่อที่เราลบไปแล้วส่วนที่2คือการสร้างโดยแต่ละดีไซน์จะมีขนาดกำหนดมาให้โดยผู้ใช้สามารถกำหนดขนาดเองได้เช่นกันค่ะซึ่งเป็นดีไซน์ทั้งหมดที่มีการทำเอาไว้แล้วนั่นเองวิธีการสร้างดีไซน์นะคะหลังจากที่ผู้ใช้นะคะทำการเลือกดีไซน์นะคะว่าต้องการรูปแบบไหนสมมุติว่าในตัวอย่างนี้นะคะเราจะมาทำการภาพปกค่ะภาพปกเพื่อเอามาใช้ในส่วนของ Facebook หรือภาพปก YouTube เป็นต้นค่ะแล้วเราก็มามองทางด้านซ้ายมือนะคะทางด้านซ้ายมือของเรานี่ก็จะมีเทมเพลตค่ะเทมเพลตนี้ก็คือจะมีให้เลือกหลากหลายค่ะโดยอาจจะมีทั้งแบบฟรีแล้วก็เสียตังค์นั่นเองค่ะโดยแต่ละเทมเพลตนี้ก็คือจะมีธีมค่ะมีธีมมาให้อยู่แล้วว่าจะเป็นธีมคริสต์มาสหรือธีมสำหรับในการใช้ Facebook เป็นต้นหรือหมวดในการท่องเที่ยวนั่นเองค่ะเราก็ทำการลากเลยค่ะคลิกค้างนะคะแล้วก็ลากเข้ามาใส่ในเทมเพลตที่เป็นเปล่าๆค่ะหลังจากใส่เทมเพลตเปล่าๆเรียบร้อยแล้วนะคะหรือถ้าเราอยากได้รูปใหม่นะคะเราสามารถทำการเสิร์ชหรือค้นหาได้เช่นกันค่ะส่วนต่อมาค่ะโฟโต้นะคะโฟโต้นี้คือเป็นรูปแบบสำหรับรูปภาพที่ผู้ใช้ต้องการจะเลือกใช้ให้เป็นส่วนหนึ่งในการดีไซน์โดยเราสามารถเลือกแบบฟรีก็ได้นะคะหรือแบบเสียตังค์ก็ได้ถ้าเกิดเสียตังค์เนี้ยคือเราอาจจะต้องสมัครสมาชิกแบบโปรนั่นเองเมื่อเราทำการเลือกรูปภาพนะคะเราก็สามารถทำการกดคลิกรากนะคะแล้วก็มาวางไว้ในเทมเพลตในส่วนนั้นได้ค่ะหลังจากที่เรานำรูปภาพที่เราเลือกนะคะมาวางเรียบร้อยแล้วเราสามารถทำการใส่ฟอนต์หรือปรับแต่งฟอนต์ได้นะคะอาจจะเป็นที่ในส่วนของข้อความค่ะข้อความนี้เราก็สามารถเลือกฟอร์แมตของข้อความได้ค่ะว่าเราต้องการข้อความแบบไหนหรือรูปแบบฟอนต์แบบไหนเพื่อจะมาใส่ในภาพหน้าปกของเราและเราก็สามารถครอปตัดภาพได้หรือตกแต่งภาพได้ตามที่เราต้องการนั่นเองค่ะหลังจากที่เราทำการตกแต่งเรียบร้อยนะคะเราก็ทำการตรวจเช็คงานกราฟิกของเรานะคะว่าโอเคแล้วหรือยังถ้าโอเคเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถทำการกดดาวน์โหลดค่ะพอกดดาวน์โหลดเรียบร้อยนะคะเราก็มาดูในส่วนที่หน้าจอของเราที่เราทำการเซฟผ่านเอาไว้ว่าจะอยู่ส่วนไหนของหน้าจอนั่นเองค่ะเราก็จะได้ภาพที่สวยงามตามงานกราฟิกที่เราออกแบบและตั้งใจเอาไว้นั่นเองค่ะโอเคเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆหวังว่าคลิปนี้นะคะจะทำให้เพื่อนๆมีความเข้าใจมากขึ้นการใช้ Canva และการออกแบบงานกราฟิกพร้อมกับมีเครื่องมือการใช้ที่ง่ายถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องของเรานะคะแล้วเรามาเจอกันในคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาก่อนค่ะสวัสดีค่ะ